สวัสดีครับคลิปนี้ผมเอาน้ำตกจากเมืองกำแพงเพชรมาฝาก2ที่ด้วยกันช่วงหน้าหนาวน้ำอาจจะน้อยไปสักหน่อยแต่ก็มีมากพอให้เราดื่มด่ำความสวยงามของผาน้ำตกได้อย่างอิ่มเอมเหมือนกันอุทยานแห่งชาติคลองลานผมกำหนดให้เป็นทั้งที่เที่ยวและที่พักในการท่องเที่ยวทริปนี้ของผมด้วยท่านอื่นๆถ้าสนใจจะแวะพักเขาก็มีลานกางเต็นท์ซึ่งทอดตัวเรียบไปตามลำธารไว้บริการกับทุกท่านจะจองเต็นท์ของอุทยานหรือนำเต็นท์ไปกางกันเองก็ได้ทั้งนั้นบ้านพักก็มีอยู่หลายหลังสามารถจองออนไลน์กันได้เลยครับสำหรับผมได้จองบ้านพักไว้ก่อนแล้วจึงพลาดการนอนฟังเสียงน้ำไหลแบบใกล้ชิดไปอย่างน่าเสียดายจัดการเรื่องที่พักเป็นที่เรียบร้อยก็ออกเดินทางไปชมน้ำตกคลองน้ำไหลเป็นอันดับแรกส่วนน้ำตกคลองลานอยู่ใกล้ที่พักจะชมกันตอนเช้าตอนเที่ยงหรือช่วงเย็นๆก็ยังได้น้ำตกคลองน้ำไหลอยู่ห่างจากน้ำตกคลองลานไปทางทิศเหนือตามเส้นทางหลักประมาณ26กิโลเมตรแต่ถ้าไปในเส้นทางรองท่านสามารถร่นระยะทางลงได้อีก5กิโลเมตรก็น่าสนใจเหมือนกันที่น้ำตกคลองน้ำไหลมีบริการลานกางเต็นท์ให้เช่นกันบริเวณพื้นที่ของเขาก็มีความร่มรื่นและโปร่งโล่งสบายตาเป็นน้ำตกขนาดกลางมีถึง9ชั้นไหลลาดลงมาจากหน้าผาสูงชันมีมุมเล็กมุมน้อยมากมายให้ท่านแวะชมสวยงามน่าชมไม่น้อยเลยผมเดินตุปัดตุเป๋ขึ้นไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงชั้นไหนบ้างแล้วลืมสังเกตป้ายครับเพราะมัวแต่เก็บภาพหลากหลายจุดเดี๋ยวมุมโน้นมุมนี้วกไปวนมาให้วุ่นวายจนย่างเข้าสู่ยามเย็นแห่งวันจึงกลับลงมาหิวด้วยกว่าจะกลับถึงที่พักอีกนานนับชั่วโมงบายก่อนนะน้ำตกทานน้ำไหลจากนั้นอีกชั่วโมงให้หลังผมก็ไปถึงที่พักก็จัดการทำอะไรกินกันทันทีเช้าวันใหม่ผมรีบแหวกความมืดลงมาจากบ้านพักบนเนินเพื่อไปถ่ายภาพน้ำตกก่อนที่แสงจ้าจะส่องมาถึงอยากได้ภาพน้ำตกในความมืดมาชมบ้างและอยากได้น้ำตกแบบฟุ้งๆด้วยจึงยอมขยันตั้งแต่เช้าๆเลยครั้นตกสายก็เดินไปยังตัวน้ำตกตามระยะทาง200เมตรจากลานจอดรถพากันไปคลุกอยู่กับลำธารใกล้ๆน้ำตกอยู่นานร่วม2ชั่วโมงชื่นชมหน้าผาใหญ่ซึ่งรองรับสายน้ำที่แผ่กว้างร่วม40เมตรก่อนทิ้งตัวลงสู่เบื้องล่างจากความสูง100เมตรส่งเสียงดังโครมครืนถึงตอนนั้นใครอยากจะลงเล่นน้ำก็ลงไปแต่ในฤดูหนาวน้ำมันเย็นยังกับแช่น้ำแข็งเชียวแหละผมไม่ได้เล่นน้ำเพราะมัวแต่เดินไปทางโน้นทีทางนี้ทีทางนั้นทีนี่ถ้าไปด้านหลังม่านน้ำตกได้ก็คงไปด้วยแล้วแต่เพราะไปไม่ได้จึงเที่ยวซอกแซกหาอะไรถ่ายภาพไปเรื่อยเปื่อยไม่เว้นก้อนหินดินทรายในท้องทานปลาเล็กปลาน้อยโขดหินใบไม้หรืออื่นๆว่ากันตามใจชอบจนกระทั่งถึงเวลาอันสมควรก็คือเวลาเริ่มหิวนั่นแหละจึงโบกมืออำลาน้ำตกคลองลานออกมาก็ขอปิดท้ายกับภาพนี้เลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ